อย่าชุนเฉียวเพราะคนทำชั่วอย่าอิจฉาคนทำผิดเพราะไม่ช้าพวกเขาจะเหี่ยวไปเหมือนต้นญ้าและแห้งไปเหมือนพืชที่เคยเขียวสดจงวางใจในพระยาเวและจงทำความดีจงอาศัยอยู่ในแผ่นดินและจงชื่นบานกับความปลอดภัยจงปิติยินดีในพระยาเวและพระองค์จะประทานตามใจปรารถนาของท่าน อย่าชุนเฉียวเพราะคนทำชั่วอย่าอิจฉาคนทำผิดเพราะไม่ช้าพวกเขาจะเหี่ยวไปเหมือนต้นหญ้าและแห้งไปเหมือนพืชที่เคยเขียวสดจงวางใจในพระยาเวและจงทำความดีจงอาศัยอยู่ในแผ่นดินและจงชื่นบานกับความปลอดภัยจงปิติยินดีในพระยาเวและพระองค์จะประทานตามใจปรารถนาของท่าน